เขียนว่าตัวเก็บประจุตัวเก็บประจุภาษาอังกฤษคือคาปานะซิเตอร์ตัวเก็บประจุเราจะแทนตัวย่อว่านะฮะแทนด้วยเราจะแทนตัวนี้ด้วยตัว C ใหญ่ครับ C ใหญ่นะใช้สัญลักษณ์ที่เราจะใช้คือเป็นเส้นนะเป็นเส้นแล้วในเส้นตัวนี้ก็จะมีเส้นตรงอีก2เส้นนะครับมาตัดขวางมันอยู่ตรงนี้นะนี่คือสัญลักษณ์ตัวเก็บประจุนะครับตอนที่เรียนอยู่ม.ต้นใช่ไหมในวิชาอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีตัวนี้อยู่แล้วนะวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับในวิชาวิทยาศาสตร์มันมีตัวแล้วนะจะเห็นว่ามันจะมีความยาวของขาทำไม2ตัวนี้ขามันยาวเท่ากันนะยาวเท่ากันสัญลักษณ์ตัว C นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเขียน C กำกับไว้แบบนี้นะตัวเก็บประจุหรือว่าคาปาซิเตอร์นะครับต่อไปนะครับวิธีการทำนะวิธีการทำจะต้องทำแลบนี้ต้องทำแลบนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะวิธีการทำนะครับดังรูปเขาจะเอาตัวนำกับฉนวนเนี่ยมาประกบกันนะตัวนี้แสดงฝีมือหน่อยนะวาดให้สวยต้องวาดรูปนะต้องวาดรูปมันจะมีแผ่นตัวนำมีแผ่นตัวนำจากนั้นในแผ่นตัวนำก็อันนี้เป็นตัวนำนะฮะตัวนี้เป็นตัวนำก็คือมันสามารถให้ประจุมันทำไมเคลื่อนที่ได้ง่ายจะเป็นตัวนำแต่กลับถูกขวางไว้ด้วยฉนวนนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า dielectric นะถูกขวางด้วยฉนวนตรงนี้นะมันถูกขวางด้วยฉนวนมันถูกขวางด้วยฉนวนนะครับถูกขวางด้วยฉนวนตรงเนี้ยจะเป็นฉนวนนะเป็นฉนวนอันนี้คือฉนวนอุ้ยเป็นฉนวนนะตัวนี้เป็นฉนวนแล้วก็มีตัวนำอีกตัวหนึ่งก็ทำไมอีกมาประกบอีกตัวหนึ่งนะเขามีตัวนำประกบอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นฉนวนนะครับฉนวนเหมือนกันแหละแต่ว่ามันไปบังก็เลยเขียนอีกฝั่งหนึ่งแทนเป็นฉนวนแบบนี้แล้วไอตัวนำก็จะมีขายาวๆโผล่มาข้างล่างก็จะมี2ขาโผล่มาใช่ไหมนี่คือตัวอย่างคาปาซิเตอร์นะอันนี้คือตัวอย่างคาปาซิเตอร์หรือตัวเก็บประจุไปไหนแล้วล่ะนี่นี่ดูเลยเนี่ยตัวอย่างของมันเนี่ยเห็นไหมมีขาโผล่มาเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาอีกแผ่น3แผ่นที่เราทำไมประกบกันอยู่เนี่ยมาทำไมต่อครับเขาจะเอาตัวนี้มาม้วนนักเรียนเอามาม้วนนะครับม้วนเนี่ยม้วนอันนี้ความหมายคือเอามาม้วนนะม้วนพอเราม้วนเสร็จปุ๊บ
มันก็จะเหลือเป็นรูปทรงของทรงกระบอกหรือจะเป็นแผ่นก็ได้นะบางคนเขาไม่ใช่บางคนดิบางประเภทมันเป็นแบบแผ่นๆแบนๆก็ได้แต่เราจะโฟกัสไปที่มันทำไมเป็นทรงกระบอกนะทรงกระบอกอะไรนะก็มันลดพื้นที่ไงพอเราม้วนเสร็จมันก็ลดพื้นที่มันก็ไม่แผ่นยาวเว้นเว้อมากเกินไปนะทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะมีงอนิดนึงนะแล้วก็จะมีฝาออกมาใช่ไหมอย่าลืมว่าตัวนำมีอะไรอยู่ตัวนำตัวนำมันมีขายาวออกมาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีขายาวมาอย่างนี้จะมีขาออกมาแล้วก็มีขาสั้นมันจะมีแถบขาวๆพาดอยู่ครับซึ่งแถบขาวตัวนี้ในตัวมันเนี่ยจะเขียนเป็นเครื่องหมายลบนะอีแถบขาวเนี่ยจะเขียนด้วยเครื่องหมายลบแสดงว่ามันบอกว่าด้านนี้มันเป็นด้านอะไรนั่นเองด้านขาลบนั่นเองนะขาลบตัวนึงก็จะเป็นขาอะไรไปขาบวกเพราะไอ้แถบขาวทีนี้ถ้าดูดีๆฮะที่ก้นหรือที่ตูดมาเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนเครื่องหมายสามเหลี่ยมจูบกันถ้ามันไม่เสียมันก็จะแบนเสมอกันแต่ถ้ามันเกิดการชำรุดมันจะพองออกหรือมันดีดแตกออกมาเพราะอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะไปตักน้ำก็ไม่ได้นะเพราะว่าใช้ไม่ได้นั่นเองนะต่อไปนี่เขียนหลักการทำงานจะให้เขียนรูปไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาอธิบายข้ามต่อไปนะครับหลักการทำงานให้เราเขียนวงจรขึ้นมาก่อนนะเขียนวงจรก็ให้เขียนสองวงจรนะเพราะฉะนั้นในวงจรต้องมีอะไรเราถึงจะรู้ว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานก็ต้องมีตัวเก็บประจุใช่ไหมดูนะครับสิ่งที่เราจะดูก็จะมีสิ่งต่อไปนี้มันก็จะมีสวิตช์นะสวิตช์พูดไปไหนสุโขทัยนะอาจจะมีธุระไปทุเรียนที่สุโขทัยนะเอกราชที่ม.6 ที่จบไปนะเขียนรูปนี้ครับหลักการทำงานจะเห็นว่าตอนแรกทำไมอยู่เลยวงจรมันทำไมตอนแรกวงจรมันเปิดก็คือยังไม่มีการปล่อยอะไรครับปล่อยประจุเข้าไปใช่ไหมดูนะตัวบนคือตัวเก็บประจุดูที่ขามันจะทำไมจะยาวเท่ากันแต่ตัวล่างจะเป็นเซลล์ไฟฟ้าครับตัวนี้เซลล์ไฟฟ้ากระแสอะไรตัวนี้เนี่ยดูรูปมันเป็นกระแสอะไรเซลล์ไฟฟ้ากระแสตรงนะกระแสตรงขายาวสักสูงกว่าให้เป็นบวกขาสั้นเป็นลบสักสีก็เป็น2 color นะอะไรนะกระแสสลับเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเรียนตอนนี้เรียนกระแสตรงก่อนต่อไปรูปที่2นักเรียนก็วาดเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรสวิตช์มันจะทำไมฮะถูกปิดนั่นเองนะโอเคก็วาด2รูปนี้ออกมาก่อนนะโอเคมาดูการทำงานของตัวเก็บประจุนะครับจะเห็นว่าตัวเก็บประจุเนี่ยมันจะมีตรงนี้มีฉนวนนะมีฉนวนกั้นอยู่เพราะฉะนั้นฉนวนตัวนี้มันจะเป็นตัวไม่ให้ประจุที่จะเก็บมันทำไมไหลไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะไอ้ตัวนี้คือฉนวนนะฉนวนก็จะกั้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมป้องกันการไหลเพราะฉะนั้นในรูปนี้เนี่ยทันทีที่เราทำการทำไมฮะสับอะไรเนี่ยสับสวิตช์เมื่อสับสวิตช์ปุ๊บนะก็ระวังนิดนึงนะจริงๆว่าจะเล่นว่าจะสับสวิตช์จับสวิตช์แต่ว่าสวิตช์เปลี่ยนชื่อแล้วนะก็เลยสับไม่ได้แล้วนะสับสิบวิตก็มันก็ไม่เข้าใช่ไหมล่ะประจุนะครับก็จะวิ่งจริงๆแล้วกระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ไปไหนครับ
กระแสไฟฟ้าจะไปเก็บเพราะฉะนั้นขายาวเป็นบวกใช่ไหมฝั่งซ้ายก็จะเก็บประจุอะไรไว้เก็บประจุบวกและในขณะเดียวกันทางขวาก็จะเป็นประจุอะไรประจุลบซึ่งตรงนี้จะถือว่ามันได้ทำไมแล้วนะครับตัวนี้เกิดการทำไมเองเกิดการสะสมอะไรประจุและประจุก็จะไม่ข้ามไปอีกแผ่นหนึ่งเพราะถ้าข้ามไปแผ่นหนึ่งปุ๊บมันจะเกิดการไหลเพราะไอการเก็บประจุไว้เนี่ยก็เสมือนว่าประจุไปสถิตยังตัวอะไรนั่นเองสถิตยังตัวอะไรเนี่ยยังตัวเก็บประจุนั่นเองนะโอเคต่อไปครับสิ่งที่เราต้องการต่อก็คือว่าแล้วมันจุได้เท่าไหร่นะฮะเนี่ยไอประจุ Q ที่ไปอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับนั่นเองเขียนต่อว่าความจุนะฮะความจุ capacitance นะความจุของประจุในตัวเก็บประจุนะความจุของประจุในตัวเก็บประจุนะอย่างงงนะมันหลายประจุเหลือเกินนะหาจากเราจะแทนความจุตัวนี้ด้วยตัว C นะครับตัวนี้ได้ตัว C ใหญ่เพราะฉะนั้นมันหาจาก C จะเท่ากับประจุที่เก็บส่วนด้วยความต่างศักย์ส่วนด้วยความต่างศักย์แสดงว่าเราจะได้สูตร C คืออะไรฮะเพราะฉะนั้น C คือประจุคืออะไรQ ใหญ่นะส่วนด้วยความต่างศักย์คือ V ดีมากได้แล้วครับนี่คือสูตรแรกที่เราได้ในวันนี้นะครับเจ้าสูตรนี้ก็จะมีหน่วย C ความประจุใช่ไหมหน่วยเป็นอะไรคูลอมส่วน V ก็ความต่างศักย์เป็นโวลต์หรือเราจะใช้อีกหน่วยหนึ่งคือใช้หน่วยตัวนี้ครับลองอ่านซิว่าจากตัวย่อมันเนี่ยชื่อตัวเต็มมันคืออะไรฟารัดนะฮะฟารัดเป็นนามสกุลของไมเคิลฟาราเดย์แล้วก็เอานามสกุลของฟาราเดย์มาเป็นหน่วยของความจุนะครับอ่านว่าฟารัดนะโอเคเนาะนี่คือสูตรแรกทีนี้ไอ้นั่งอยู่ใกล้ๆไอ้อ่านข้อมูลในตัวเก็บประจุให้คุณหน่อยตัวอย่างเลยครับตัวอย่างเอาข้อมูลเด่นๆที่มันเขียนให้นะตัวอย่างตัวเก็บประจุบอกข้อมูลว่ามาบอกข้อมูลคือ25เลย25โวลต์แล้วอีกเท่าไหร่ดังๆ 2,200 อ่านเร็วอ่านว่าอะไรตัวนี้เนี่ยไมโครฟารัดนี่คือข้อมูลอันนี้คือข้อมูลที่ไออ่านมาจากตัวเก็บประจุเลยนะเพราะฉะนั้นถามว่าข้อมูลนี้มันจะเก็บประจุได้กี่คูลอมเองนะครับจะเก็บประจุได้กี่คูลอมมาทำเลยนักเรียนเดี๋ยวกูพูดตัวนี้นิดนึงนะไอตัวที่เขียนมา25โวลต์หมายความว่าเวลาที่เราจุไฟเข้าไปเนี่ยถ้านักเรียนใช้30โวลต์ใช้ได้ไหมไม่ได้มันเกินใช่ไหมมันก็ทำให้ตูดมันบิออกนะก็คือเสียนั่นเองนะแต่ถ้าเราใช้ต่ำกว่า25โวลต์ได้ไหมครับใช้ได้แต่ว่าอย่าเกินอะไรอย่าเกิน25โวลต์เดี๋ยวเราต้องทำแลบโดยการเอาตัวเก็บประจุมาต่อทั้งอนุกรมทั้งขนานแล้วก็หาค่า C รวมออกมาแล้วก็จุไฟแล้วก็เอาไฟที่จุมาต่อให้ว่ามีไฟคายออกมาซึ่งแลบนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อของมาก่อนนะไปซื้อของมาไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทำไม่ได้เพราะนั้นแลบนี้มันจะเป็นข้อดีก็คือว่ามันจะช่วยให้เราได้เข้าใจว่าเมื่อเราต่อตัวเก็บประจุเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะได้ผลอย่างไรนั้นโอเคดูวิธีทำเลยครับโจทย์ให้ความต่างศักย์ให้ใครมาให้ความต่างศักย์กับให้ใครมาไอไมโครคูลอมเนี่ยมันหน่วยของใครเนี่ยโทษทีไมโครฟารัดเนี่ยหน่วยของความจุ C ใช่ไหมเพราะนั้นวิธีทำจาก C เท่ากับใครนะฮะ Q ส่วน V เพราะฉะนั้นเราจะหาใครล่ะ Q ก็คือใคร CV ใช่แล้วซึ่ง C ก็คือเท่าไหร่ 2,200 ไมโครคือ10 กำลังลบ 6คูณด้วย V คือ
25ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำไมคูณแล้วก็ตอบได้เลยครับคำตอบของเราได้ Q เป็นเท่าไหร่ครับ Q จะกลายเป็นเอาตัวแรกก่อนเนาะ2200คูณ25ได้55,000นะคูณด้วย10กำลังลบ6หรือเท่าไหร่5.5 ใช่ไหมลองกดดูนะอันนี้เครื่องคิดเลขอยู่เนี่ย5.5 คูณ10กำลัง4คูณ10กำลังลบ6ก็ได้เท่าไหร่10กำลังเท่าไหร่ครับลบเท่าไหร่อีนิดเดินมาเป็น4ใช่ไหม4กับลบ6ก็เหลือใครเหลือลบ2หน่วยเป็นหน่วยประจุหน่วยเป็นหน่วยคูณล้อมไม่ใช่คูณเลยนะแหมมาเป็นระยะช้าๆประมาณฐานานะสาธุนะโอเคแหมนี่ก็แวะจริงๆเลยต่อไปครับความจุในทรงกลมนะความจุในทรงกลมตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คืออยู่ที่ใต้เท้าเราเองความจุในทรงกลมก็คืออะไรนั่นเองก็คือโลกของเรานั่นเองใช่ไหมล่ะฟ้าที่ผ่าลงมาประจุไปไหนก็เก็บไว้กับผิวโลกพื้นโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโลกของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของใครทรงกลมใช่ไหมครับทรงกลมนะทรงกลมซึ่งก็คือโลกของเรานั่นเองนะรัศมี รัศมี r นะโอเคครับเดี๋ยวเราวาดรูปทรงกลมขึ้นมาก่อนนะทรงกลมวาดรูปทรงกลมในทรงกลมตัวนี้ก็จะใส่ข้อมูลก็คือใส่รัศมี มี2คนนะในห้องนี้ที่เข้าไปตอบข้อสอบออนไลน์แล้วนะครูเช็คคะแนนดูแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ได้ถูกทุกข้อนะแต่ก็ยังไม่ถูกนะก็ชุดที่2ขอให้ได้ทำให้ได้เต็มก็แล้วกันนะเราจะหาความจุในเนี้ยเพราะฉะนั้นบอกว่าจากอะไรฮะ c เท่ากับใครเมื่อกี้เลยสุดเมื่อกี้เลย q ส่วน v แต่ v ในทรงกลมหาจากใครฮะศักไฟฟ้าในทรงกลม k q ส่วน r ไม่ได้เอา v แทนลงไปตรงก้อนนี้ครับเราก็จะได้เป็น c เท่ากับ q ส่วนด้วยใคร k q ส่วน r เราตัดใครได้ครับตัด q จากนั้นเราตบใครขึ้นไปตบ r เพราะฉะนั้นโอ้โหตบ r เนี่ย r เจ็บนะแน่ r ดิ้นเลยใช่ไหมล่ะนะสงสัย r เปิด r เปิดเพลงล็อกนะดิ้นเลยนะดิ้นนะc เท่ากับใครฮะ r ส่วนใครส่วน k ได้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นความจุแต่เป็นความจุที่ใช้ไหนใช้ในทรงกลมใช่ไหมใช้ในทรงกลมหน่วยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือหน่วยอะไรครับดีมากฟารัดนะหน่วยฟารัดโอเคต่อเลยนะครับการหา C รวมเมื่อต่อตัวเก็บประจุแบบ1ครับนักเรียนตอนม.3 แล้วเรามีการหาความต้านทานรวมซึ่งความต้านทานรวมก็จะต่อแบบอะไรอนุกรมกับแบบอะไรฮะขนานเหมือนกันนะตัวเก็บประจุก็สามารถจะต่อแบบอะไรอนุกรมแล้วก็ขนานได้เหมือนกัน1ครับต่อแบบอนุกรมต่อแบบอนุกรมภาษาอังกฤษใช้คำว่าซีรีส์นะซีรีส์อนุกรมนี้ก็คือมันก็คือเอาตัวที่1มาต่อตัวที่2เอาตัวที่2มาต่อตัวที่3มาต่อตัวที่2ตัวที่4มาต่อตัวที่3นะต่อไปเรื่อยๆดังรูปครับดังรูปพร้อมนะดังรูปทีนี้นักเรียนว่ารูปให้รูปเนี่ยมันต่ำกว่าบรรทัดที่เราเขียนไป2บรรทัดนะวาดรูปให้ต่ำกว่าบรรทัดที่เราเขียนไป2บรรทัดคืออย่าไปวาดชิดแบบนี้ให้วาดลดลงมา2บรรทัดเพราะเราต้องใส่รายละเอียดในรูปอีกขยักหนึ่งนะครับจากนั้นนักเรียนเขียนตัวเก็บประจุในนี้3ตัวครับเขียนตัวเก็บประจุนี้3ตัวนะเขียนตัวเก็บประจุนี้3ตัว
ตัวเก็บประจุในนี้3ตัวต่อไปใน3ตัวนี้นะครับเราก็จะต่อเข้ากับเซลล์ภายนอกนะฮะเซลล์ไฟฟ้าภายนอกเพื่อให้เซลล์ไฟฟ้าภายนอกตัวนี้มาทำไมมาเก็บประจุเข้าไปนั่นเองนะเขียนสัญลักษณ์ให้เป็นเขียนอันนี้ให้ถูกนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ S นะเดี๋ยวจะให้เปิดสวิตช์ไว้ก่อนสวิตช์เปิดคือวงจรอะไรฮะดีมากสวิตช์เปิดคือวงจรปิดนะคือวงจรสวิตช์เปิดก็คือวงจรปิดถูกแล้วนะแต่ถ้าเราปิดสวิตช์ก็คือวงจรมันเปิดนะต่อไปตรงนี้จะเป็นเซลล์ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่ที่เราเอามาทำไมเอามาจุไฟเข้าไปนั่นเองตรงนี้จะเป็นเซลล์ไฟฟ้าหรือเป็นแบตเตอรี่ที่เราจุไฟเข้าไปตัวซ้ายสุดก็เริ่มแล้วนะให้เป็น C1 สมมติว่าให้สัก2ไมโครคูลอมตัวกลางก็เป็น C2 ให้3ไมโครคูลอมไม่ใช่ต้องเป็นไมโครอะไรไมโครฟารัดนะโทษทีนะแล้วก็ C3 ให้เป็น6ไมโครฟารัดจากนั้นเซลล์ไฟฟ้าที่ต่อเข้าไปนะครับเราจะแทนเซลล์ไฟฟ้านะครับว่าตัว E แต่ไม่มีเครื่องหมายเวกเตอร์นะสมมุติว่าให้ E สัก10 โวลต์ก็แล้วกันนะ10 โวลต์อันนี้คือเซลล์ไฟฟ้านะ10 โวลต์ให้เวลาในการวาดรูปก่อนนะครับให้เวลาในการวาดรูปก่อนนะให้เวลาในการวาดรูปก่อนหัวข้อเราคือหาใครเนี่ยหา C รวมต่อไปนะฮะจากสูตรของเราคืออะไรฮะ C เท่ากับใคร Q ส่วน V นักเรียนต้องจัดสมการนี้อยู่ในเทอมของ Q หรือเทอมของ V ครับเราต้องจัดสมการอยู่ในเทอมของตัวที่เราสามารถจะตัดอีกตัวหนึ่งได้เพราะฉะนั้นต้องตัดในเทอมของ V เราจึงได้ว่า V จะเท่ากับใคร Q ส่วน C โอเคไหมแสดงว่า V รวมตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ V รวมตัวนี้เนี่ย V รวมนี้ก็ต้องเป็นอะไร V รวมก็ต้องเป็น Q อะไรล่ะ Q รวมส่วนด้วยใครนั่นเอง C รวมนี่ไงฮะสิ่งที่ต้องการมาแล้ว V รวมย่อมเป็น Q รวมส่วนด้วย C รวมและในขณะเดียวกัน V1 ก็ต้องเป็น V1 ก็ต้องเป็นอะไรดูจากสมการที่เราแปลงนั่นแหละ V1 ก็ต้องเป็นอะไร Q1 ส่วน C1 บวกด้วยใครต่อสมการนี้ Q2 ส่วน C2 บวกด้วยใครต่อ Q3 ส่วน C3 เพราะฉะนั้น Q ตัดกันได้ดีมากเพราะ Q มันทำไมเท่ากันตัด Q ตัด Q ตัด Q แล้วก็ตัด Q และเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือเพราะฉะนั้นการหา C รวมแบบอนุกรมคือ1ส่วนใครครับ C รวมเท่ากับ1ส่วน C1 บวกด้วย1ส่วน C2 บวก1ส่วน C3 มีกี่ตัวก็ทำไมบวกกันให้หมดจนถึง1ส่วน C ที่ n นะแต่ถ้าเป็น CNN เมื่อไหร่ก็ต้องทำไมเป็นสำนักข่าวไปนะแต่นี้เราไม่ใช่นะเราบวกแค่ n เฉยๆยังนี่ก็จะจ้องเปลือยอย่างเดียวเลยนะใส่กรอบให้เรียบร้อยได้สูตรแล้วต่อไปครับนักเรียนเขียนว่ากรณีมีแค่2ตัวกรณีมีแค่2ตัวมีแค่2ตัวนักเรียนไม่ต้องใช้สูตรนี้ก็ได้นะถ้ามี2ตัวเราใช้สูตรลัดเลยก็คือ C รวมเท่ากับถ้ามีแค่2ตัวนะเราบอกว่า C รวมนะฮะจะเท่ากับเอา C1 คูณด้วย C2 และก็หารด้วยวงเล็บ C1 บวก C2 นะครับนี่ก็แซวจังฮะเอาแล้วนี่คือกรณีที่มี2ตัวนะครับนักเรียนก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะสูตรการหาอะไรนะ C รวมแบบอนุกรมนะแบบอนุกรมนะ Q ส่วน V นั
นักเรียนต้องจัดในเทอมของตัวไหนจัดในเทอมของ v ไม่ได้ต้องจัดในเทอมของ q ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราบอก q คือใครฮะ cv ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น q รวมตัวนี้ก็คือใครคูณใคร c รวมคูณด้วย v รวมทันไหม q รวมก็คือ c รวมคูณ v รวมเท่ากับ q 1ก็คือใครครับ c 1คูณด้วย v 1บวกกับ q 2คือ c 2 v 2บวกกับ q 3คือ c 3 v 3เราตัดใครได้ครับไม่ใช่เราจะหา c เราตัด c ไม่ได้เราตัด v ทุกก้อนได้ครับตัด v ทุกก้อนได้เพราะฉะนั้นเราจึงได้สูตรการหา c รวมแบบขนานใช่ไหมเพราะฉะนั้น c รวมแบบขนานมันคือการเอา c ทุกตัวมาทำไมกันนั่นเองมาบวกกันนั่นเองวันนี้เราได้สูตรทั้งหมด4สูตรนะครับได้ทั้งหมด4สูตรตรงไหนเลยได้4สูตรเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำตัวอย่าง1ข้อนะ
ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับวิธีที่จะให้นักเรียนทำก่อนก็คือจะเห็นว่าในวงจรเนี่ยโจทย์ต้องการหาจุด A กับจุดใคร A กับจุด D นักเรียนมองระหว่าง A กับ D เนี่ยมันมีการต่อตัวเก็บประจุที่ระหว่างจุด A D ทั้งหมดกี่เส้นครับเนี่ย3 เส้นใช่ไหมแต่ใน3 เส้นนี้นะครับแนะนำว่าให้เราทำการอันนี้คือเบสิกก่อนนะเพราะเดี๋ยวต่อไปถ้าเราฉมังแล้วเราไม่ต้องทำก็ได้นักเรียนแยกออกมาครับคือเราปรับวงจรใหม่น่าเขียนเลยฮะเราเขียนจุดอะไรก่อนเลย A กับ D เขียนขึ้นมาก่อนเลยนะจากนั้นให้เราทำการเชื่อมสายไฟใหม่นั่นก็คือคู่กลางก็คือคู่กลางคือ C อะไรครับคู่กลางไอ้เส้นกลางC อะไร C3 แต่ C3 เรามีตัวอื่นอีกไหมนอกจาก C3 แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับไม่เอาเฉพาะเส้นนี้ก่อนมีตัวอื่นไหมไม่มีแสดงว่าเส้นนี้มีแค่ C3 ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ติดเอาไว้เป็น C ละ C3 โอเคไหมต่อไปเส้นซ้ายคือเส้นที่เป็น A ไปเชื่อมใคร C แล้วก็เชื่อมใครเนี่ยเชื่อม D แต่ตั้งแต่ A C D มีกี่ตัวครับมี2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเส้นเชื่อมออกมาทางซ้ายและที่สำคัญก็ต้องใส่ข้อมูลไปว่ามันมี C1 กับใคร C2 อยู่ในนี้เขียนไปเลยครับมี C1 กับ C2 เขียนตรงนี้และที่สำคัญต่อจากนั้นคือ2ตัวต่อแบบไหนครับ1กับ2ต่อแบบไหนนักเรียนไล่เส้นดูจะเห็นว่า1เสร็จปุ๊บก็ไปหาใครเลย2เลยอย่างนี้ถือว่า1 2ต่อแบบอนุกรมนะเส้นนี้อนุกรมนะมันอนุกรมกันอยู่ทำเหมือนกันก็คือทางขวาบ้างขวาคือ A ไปหาจุดอะไร B แล้ว B ก็มาหาใครหา C ซึ่งจะผ่านอะไรนะฮะระหว่างนี้ผ่าน C4 กับอะไร C5 เพราะเส้นขวาคือเส้นนี้ครับเส้นขวาคือเส้นนี้จะเห็นว่าเรามีตัวเก็บประจุกี่ตัวมี5ตัวแต่ว่าใน5ตัวนี้มันแบ่งเป็นกี่สาย3 สายแต่ใน3 สายกลับมี2 สายที่ต่อแบบไหนอยู่ต่อแบบอนุกรมแต่สุดท้าย3 สายเมื่อยุบเสร็จแล้วมันจะต่อกันแบบไหนครับสุดท้ายต่อแบบขนานใช่ไหมส่วนตัวนี้ก็อะไรเหมือนกันก็อนุกรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักเรียนมองที่ส่วนอนุกรมต่อไปเราจะหาที่ไหนก่อนครับหาที่ไหนก่อนหาที่ C ไหนก่อนเลยหา C1 C3 ไม่ต้องหา C3 มันอยู่ของมันอยู่แล้วให้มันอยู่ของมันไปนะหา C1 กับใครก่อนหา C1 กับ2ซึ่งมาต่ออะไรอยู่ต่ออนุกรมใช่ไหมต่อไปหา C1 2แบบอะไรครับวันนี้แบบอนุกรมนักเรียนใช้สูตรลัดเลยคืออะไรฮะ C1 C2 โทษทีต้องเขียนว่าเป็น C ละ C1 slash อะไรนั่นเอง2เท่ากับ C1 คูณด้วย C2 หารด้วยวงเล็บ C1 บวก C2 C1 เราแทนด้วยไทย3ใช่ไหมก็เป็น3ยังไงต่อ3คูณใครครับตัวนี้3คูณด้วย6หารด้วยใครฮะ3บวกใครบวก6แต่อย่าลืมว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับไมโครคูลอมก็ต้องคูณใครด้วย10 กำลังลบ6คูณเสร็จแล้ว36เป็น18 3บวก6ได้9 18หาร9เหลือ2คูณ10 กำลังลบ6ฟารัดแสดงว่า2เส้นนี้โทษที C1 C2 พอยุบปุ๊บอี2ตัวเนี้ยทั้งเส้นเหลือเท่าไหร่ครับ2คูณ10 กำลังลบ6ฟารัดโอเคไหมทำนองเดียวกันเราต้องหาตัวไหนต่อดีมากหา C4 แล้วก็ C อะไร5ก็ต่อแบบอะไรเหมือนกันให้2ตัวนี้แบบอนุกรมอีกแล้วเพราะนั้นเราบอกว่า C4 ใคร5ก็ต้องเท่ากับใคร C4 คูณด้วย C5 หารด้วย
วงเล็บ c 4บวกใคร c 5ต่อไปตัวบนก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่มันคือ4คือเท่าไหร่ c 4 5คูณ20หารด้วยอะไรครับหารด้วยวงเล็บ5บวก20ใช่ไหม5บวก20มันจะได้เป็นเท่าไหร่100หาร25แล้วก็อย่าลืมต้องทำไมด้วยคูณ10กำลังลบ6 100หาร25เหลือ4คูณ10กำลังลบ6หน่วยเป็นฟาราดแสดงว่าทั้งเส้นนี้เมื่อยุบแล้วเหลือเท่าไหร่4คูณ10กำลังลบ6ฟาราดจากตรงนี้เราก็เอาสิ่งที่ได้จากการหา c รวมเส้นซ้าย c รวมเส้นขวาและ c 3ที่ยังไม่ไปทำอะไรกับใครมาต่อแบบไหนครับสุดท้ายดีมากขนานยังคงเป็น a กับใครเหมือนเดิมดีโดยมีเส้นกลางคือ c 3เส้นซ้ายคือ c อะไรครับซ้ายคือ c 1 2เส้นกลางคือ c 3เส้นขวาคือ c เส้นขวา c 4 5แต่ทั้ง3ตัวที่เรายุบแล้วต่อแบบขนานเพราะฉะนั้นเราบอกว่า c รวมต้องเป็นอะไรได้เลยครับ c 1 2บวกใคร c 3บวก c 4 5นักเรียนแทนค่าก็คือเอาดึงตัวหน้ามาเลยเนาะก็จะเป็นใคร2บวก4บวก4วงเล็บปิดคูณ10กำลังลบ6เพราะคำตอบของเราคือ10คูณ10กำลังลบ6หรือ10กำลังลบ5ใช่ไหม10กำลังลบ5หน่วยเป็นฟาราดเป็นคำตอบแรกครับคำตอบแรกเพราะโจทย์ถามหา2ตัวใช่ไหมโจทย์หา c รวมกับหาใครครับอีกตัวหนึ่งหา q รวมต่อไปก็หา q รวมครับหา q รวมจากสูตรหลักเลยของเราคืออะไร c เท่ากับ q ส่วน v เพราะฉะนั้น q ก็คือใครคูณใคร c คูณ v ใช่ไหม c รวมรู้ยัง c รวมรู้หรือยังรู้แล้วก็เพิ่งหามาเมื่อกี้นี่ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือใครได้เลย10กำลังลบ5 v ที่ใส่ในวงจรกี่โวลต์ครับ100ดีมากหรือ10กำลัง2เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า q อะไรนั่นเองรวมตอบเลยคือ10กำลังลบ3หน่วยเป็นไม่ใช่ฟาราดเป็นความจุต้องเป็นคูลอมนะโอเคเรียบร้อย